ในส่วนของการจัดการเรียนการสอนแบบสื่อออนไลน์เนี่ยก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่จะช่วยให้เด็กเนี่ยเข้าถึงในเรื่องของเนื้อหาได้อย่างง่ายนะครับลักษณะของการจัดการเรียนการสอนลักษณะแบบนี้ครับก็จะเป็นลักษณะของการจัดการเรียนการสอนแบบไลฟ์ลองเรียนนิ่งนะครับที่ก็จะไม่มีจุดสิ้นสุดเด็กๆหรือว่าประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงสื่อหรือว่าบทเรียนต่างๆได้นะครับสำหรับโลกยุคปัจจุบันเป็นประโยชน์มากเลยค่ะนะคะด้านที่1ที่ว่าในด้านเวลานะคะคือทุกคนสามารถเรียนได้มันจะเอื้อกับทั้งคนที่ไม่ได้เข้าสู่ระบบการศึกษาปกติหรือคนที่ทำงานไปด้วยหรือแม้แต่กระทั่งนักศึกษาในระบบปกติเขาก็อาจจะจัดสรรเวลานะคะเอาเวลาช่วงที่เขาว่างมาเรียนมุกแต่ช่วงในระบบเนี่ยเขาอาจจะไปเน้นที่การลงมือปฏิบัติมันก็น่าจะเสริมกันดีขึ้นนะคะด้านที่2ก็แน่นอนว่าเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะก็เปิดโอกาสให้หลายๆคอร์สเรียนได้ฟรีๆนะคะสำหรับคนที่อาจจะกำลังทรัพย์น้อยลงนะคะถ้าเขาสามารถลดระยะเวลาการเรียนในระบบได้ลดลงเขาก็จะประหยัดค่าเทอมมากขึ้นเรียนจบเร็วขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะนักศึกษาเองมาเข้ามาดูได้ตลอดเวลาหรือผู้สนใจเข้ามาดูได้ตลอดเวลาแล้วก็เราก็ยังสามารถทำการปรับปรุงได้ด้วยแล้วก็เราจะได้กว่าจะไปถึงขั้นตอนนั้นมีคนช่วยดูด้วยค่ะคิดว่าอันนี้ดีมากๆเลยแล้วมันใช้ได้ไปอีกค่อนข้างระยะเวลาแล้วก็ใช้ได้อีกนานคือเวลาเราสอนแต่ละคาบเนี่ยถ้าบางวิชาที่มันยากเกินไปอะค่ะเด็กเรียนรู้กับเราแล้วบางสิ่งบางอย่างเนื้อหาบางช่วงบางตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กไม่เข้าใจในส่วนของเนื้อหาหรือว่าเด็กสงสัยในประเด็นไหนเนี่ยไทยมุกเนี่ยแพลตฟอร์มเนี้ยเขาก็สามารถที่จะไปเรียนเพิ่มเติมในส่วนนั้นได้ค่ะอาจจะเพิ่มเติมในส่วนของการเรียนรู้นอกชั้นเรียนด้วยนะครับอย่างเช่นในส่วนของครูประจำการหรือในส่วนของบุคคลทั่วไปหรือเด็กนักเรียนที่ยังไม่ได้เข้ามหาลัยเขาอาจจะมาเรียนเพื่อเก็บส่วนหนึ่งของรายวิชาไว้เพื่อเทียบโอนในอนาคตได้นะครับในส่วนนี้ในส่วนของการส่งเสริมให้อาจารย์จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์เนี่ยเนื่องจากว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีนโยบายในเรื่องของการส่งเสริมให้อาจารย์พัฒนาในเรื่องของตำราแล้วก็หนังสือนะครับแล้วก็เมื่อผ่านลักษณะของผู้ทรงคุณวุฒิได้ตรวจสอบตรงนี้แล้วก็จะมีส่วนผลักดันให้อาจารย์เนี่ยเอาเนื้อหาจากตัวหนังสือแล้วก็ตำราเนี่ยไปจัดการเรียนการสอนที่เป็นลักษณะของออนไลน์เป็นสื่ออีกรูปแบบหนึ่งครับที่จะทำให้นักศึกษาเนี่ยสามารถเข้าถึงตัวเนื้อหาแล้วก็สามารถทบทวนเนื้อหาได้ตลอดระยะเวลาในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนอย่างนั้นนะครับการอบรมที่ผ่านมาในตอนนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะก็ทำให้เข้าใจและเห็นภาพแบบเป็นรูปธรรมมากขึ้นมันมีทั้งจุดเหมือนและจุดต่างมีจุดที่ต้องตระหนักว่ามันมีความเฉพาะตัวต่างจากการสอนออนไลน์ที่เราสอนนักศึกษาในระบบปิดมีจุดที่ต้องคำนึงให้มากเป็นพิเศษอย่างเช่นประเด็นเรื่องลิขสิทธิ์นะคะซึ่งสิ่งนี้ดิฉันคิดว่าถ้าไม่ได้มาแบบอบรมแบบเป็นประสบการณ์ตรงเนี่ยจะเห็นภาพไม่ชัดเจนแล้วก็อาจจะประสบปัญหาถ้าเราต้องไปปฏิบัติโดยที่ไม่มีองค์ความรู้ที่แน่ชัดนะคะช่วงแรกเนี่ยเป็นการไปอบรมผ่านทางออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ได้มีการพูดถึงรายละเอียดบางเรื่องแต่พอมาครั้งนี้เนี่ยมันมีการตอบข้อซักถามแล้วก็หลายๆเรื่องที่มันมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วอะค่ะก็ความรู้ที่เราเคยมีตอนนั้นตอนนี้ก็เหมือนกับว่าได้เติมเต็มมากเลยค่ะจากเมื่อก่อนการทำสื่อของเราหรือการสอนของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบออนไลน์ที่สอนสดเนาะเพราะฉะนั้นการวางแผนสำหรับการทำสื่อของเราก็จะเป็นการสอนวิดีโอที่ยาวพอมันได้อบรมปุ๊บเราก็จะได้รู้ว่าสื่อที่ควรอยู่ออนไลน์ควรแบ่งเป็นแชปเตอร์สั้นๆเพื่อที่จะให้นักศึกษายังคงมีความสนใจอยู่บางช่วงเนี่ยเรียนกับออนไซต์ใช่ไหมคะแล้วก็หลังจากนั้นก็แพลตฟอร์มของไทยมุกเนี่ยก็จะช่วยในส่วนของการเรียนแบบออนไลน์ซึ่งจะอำนวยความสะดวกในส่วนของลดระยะเวลาการสอนของอาจารย์เพราะว่าเราได้เตรียมเนื้อหาลงในไทยมุกเรียบร้อยค่ะจากที่กล่าวไปก็จะเห็นว่าการทำมุกเป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนทั้งผู้เรียนที่อยู่ในระบบ แล้วก็ผู้เรียนที่เป็นบุคคลทั่วไปนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะคณาจารย์ทั้งของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเพื่อนร่วมงานของดิฉันนะคะแล้วก็คณาจารย์จากสถาบันอุดมศึกษาอื่นๆหรือคุณครูในระบบการศึกษาอื่นๆทั่วประเทศเลยนะคะลองก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนารายวิชาในระบบไทยมุกนะคะตอนแรกเลยเนี่ยก็มีอคตินะคะถ้าต้องทำอะไรที่ผิดไปจากปกติเนี่ยก็จะรู้สึกจะไม่ค่อยชอบ
แต่พอได้มาลงมือไปทำจริงๆแล้วอะค่ะมันก็เลยได้พบและยิ่งพอเราได้อบรมและได้ทำในขั้นตอนไปด้วยเนี่ยค่ะมันทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นพอเรามีทีมงานเนี่ยอะไรที่เราขาดตกบกพร่องทีมก็ได้ช่วยกันดู ถ้าได้ลองทำแล้วจะรู้ว่ามันจะทำให้การสอนเราอะประหยัดเวลาไปได้นะครับในส่วนของในการทำอาจจะยากในช่วงแรกแต่ถ้ามีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันผมว่าทำสำเร็จทุกราย ก็อยากให้ทุกคนมาเริ่มนะคะเริ่มต้นลองทำกันในส่วนของรายวิชาออนไลน์ในแพลตฟอร์มมุกอะค่ะเพราะว่ามันจะช่วยในส่วนของกระบวนการสอนของเราได้เยอะเด็กก็สามารถที่จะเรียนรู้นะคะเนื้อหาของเราได้ตลอดเวลาแล้ว เรื่องของการเตรียมการในเรื่องของการผลิตสื่อมุกนะคะ เราจะแบ่งเป็น3ขั้นตอน3โปรเซสใหญ่ๆนะคะอันแรกคือ pre production เราก็จะช่วยอาจารย์ตั้งแต่โครงสร้างรายวิชาก่อนแล้วก็วางแผนไว้ว่าในส่วนที่ดึงมาเนี่ยจะใช้กี่ชั่วโมงการเรียนรู้พอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะช่วยอาจารย์ดูในเรื่องของโครงสร้างย่อยๆเลยค่ะให้มันสอดคล้องกับตัววัตถุประสงค์การเรียนรู้ที่อาจารย์ทำขึ้นมานะคะพอเราได้ตรงนี้ค่ะไปถึงช่วงโปรดักชันเราก็จะมาอ่านทีนี้เราก็จะรับบทเหมือนนักศึกษาค่ะมาอ่านของอาจารย์แล้วก็ลองทำเป็นสตอรี่บอร์ดนะคะจากนั้นเราก็วางแผนอีกว่าถ่ายสตูไหมจะเป็นสาธิตไหมจะเป็นสัมภาษณ์ไหมหรือว่าจะเป็นเหตุการณ์จำลองเนี่ยค่ะจากนั้นก็ไปถ่ายกันพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาตัดต่อในโพสต์โปรดักชันเรานอกจากตัดต่อเราก็จะช่วยอาจารย์เอาเข้าระบบอันนี้ก็จะจบกระบวนการแล้วก็ตรวจค่ะแล้วก็เอาขึ้นระบบได้กระบวนการที่เราทำสื่อนะคะเช่นสมมุติถ้าเราทำเนี่ยค่ะเราจะรู้แล้วว่าในยูนิตนี้ที่เราจะถ่ายในคลิปตอนนี้ค่ะสมมุติว่าถ้าเราเข้าสตูเรารู้แล้วเราก็จะมีฉากอันนี้ยกตัวอย่างนะคะเตรียมฉากไว้ให้อาจารย์1 2 3มี3บทใช่ไหมคะเราจะเตรียมไว้บทแต่ละบทให้ต่างกันทำไมเราต้องทำให้ต่างกันเพราะว่าผู้เรียนเขาจะจำอะค่ะมันจะเป็นภาพจำของผู้เรียนว่าเอาบทนี้เขาพูดถึงเรื่องนี้นะฉากสีเขียวไปอีกบทเรียนนึงเขาพูดถึงเรื่องนี้ก็ทำให้มันสอดคล้องนิดนึงฉากสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนชุดเนี้ยค่ะอันดับแรกก็คือเราจะพยายามเลือก4ชุดให้อาจารย์เพื่อให้เข้ากับฉากคือไม่ได้โดดกันไปหรือว่าไม่ได้เป็นในทางที่ทางเดียวกันอย่างนั้นนะคะ